สวัสดีทุกคนครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับถือว่าให้ความรู้เพิ่มเติมสำหรับคนที่อาจจะเริ่มสนใจในเรื่องของการใช้ AI เพื่อทำการโคดดิ้งคือเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าโคดดิ้งหรือภาษาคอมพิวเตอร์มันก็คือภาษาซึ่งภาษาเหล่านี้ AI มันสามารถที่จะเรียนรู้ช่วยเหลือเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราใช้ AI กันอาจจะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดหากเราไม่มีการนำมาสู่การโคดดิ้งหรือว่าใช้ภาษาคอมพิวเตอร์ด้วยเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าการโคดดิ้งอย่างเช่นภาษา R ที่ผมใช้เราจะเรียนรู้ฝึกฝนกับ AI อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเอาละเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับภาษาคอมพิวเตอร์มันก็คือภาษาที่ว่าเรามีการสื่อสารกับตัวคอมพิวเตอร์ให้มันทำเรื่องต่างๆลงมาซึ่งจากตรงนี้ถ้าเกิดว่าผมทำสิ่งเรียกว่า run ข้อมูลเราก็จะได้ข้อมูลตรงนี้ลงมาถามว่าไอ้พวกคำสั่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเราสนใจอยากจะเข้าใจมันเราทำอย่างไรไม่ยากครับเริ่มจากตัวนี้เลยดีกว่าจากบรรทัดนี้นะครับถ้าเรารันลงมาเราไม่เข้าใจใช่ไหมล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นวิธีการครับเราก็ก๊อปตรงนี้ไปนะครับก๊อปตัวภาษาตรงนี้ไปเลยบรรทัดนี้นะครับแล้วเราก็เปิดตัวหน้า ChatGPT ของเราก่อนที่เราจะทำการกด Enter แล้วก็ถามกันเลยว่าอธิบายหน่อยสิว่านี่คืออะไรง่ายๆเลยครับตรงไปตรงมาเหมือนกับว่าเราชวนเขาคุยนั่นเองเหมือนเราถามเพื่อนว่าเฮ้ยประโยคนี้บรรทัดนี้มันคืออะไรเห็นไหมครับเขาก็อธิบายมาว่าคำสั่งนี้คือคำสั่งใน R โดยใช้แพ็กเกจ data.table เขาก็บอกเลยว่าไอ้บรรทัดที่มันดูอ่านไม่รู้เรื่องมันก็คือหมายความว่าเขาจะแปลงตัวแปรที่ชื่อว่า sex ให้เป็นชนิดเป็นปัจจัยหรือว่าเป็นแฟกเตอร์นั่นเองภายในตาราง dt ก็คือตัว dataset ของเราแล้วก็บอกว่าให้แก้ข้อมูลต้นฉบับโดยตรงเห็นไหมครับว่าเขาคืออะไรแล้วเขาก็ยังบอกอย่างเป็นขั้นตอนด้วยว่า dt คืออะไรก็คือ object นั่นคือวัตถุของเราที่เรามีการสร้างขึ้นมาในโปรแกรม R และเขาก็บอกเลยว่าdt ก็แสดงว่าน่าจะเป็นอันนี้ sex คืออะไรก็จะระบุไปถึงตัวคอลัมน์ที่ชื่อว่า sex เราก็ต้องขยันอ่านนิดนึงว่าบรรทัดนี้คืออะไรบรรทัดนั้นคืออะไรเขาก็จะมีการอธิบายอย่างเป็นละเอียดแสดงว่าไอ้ที่คุณคิดว่าโคดดิ้งมันยากหรือว่าไม่มีใครสอนอันนี้ใช้ข้ออ้างนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า AI สามารถที่จะสอนเราได้แล้วก็ละเอียดด้วยเห็นไหมครับว่าภาษาไทยเนี่ยเป๊ะเลยมาดูตัวอย่างกันต่อนิดนึงผมกลับไปหน้าจอนี้เหมือนเดิมเลยผมก็ลอง Copy ตรงนี้ดูแล้วผมก็ถาม AI เหมือนเดิมดูแล้วมันยาวๆยากๆถามต่อดีกว่าว่ามันคืออะไรอย่างนี้เลยแล้วก็เหมือนเดิมครับอธิบายตรงนี้ด้วยทำไปเพราะอะไรก็ได้เราต้องใส่เพราะให้มันชัดเจนขึ้นทำไปเพราะอะไรเราเขียนเลยสองคำสั่งนี้เห็นไหมครับเขาฉลาดเขารู้ว่า2บรรทัดตรงนี้มันแยกออกจากกันแล้วก็2คำสั่งนี้ทำเพื่ออะไรเขาก็บอกเลยว่า2คำสั่งนี้คือระดับของการจัดการแฟกเตอร์ที่ต่างกันคำสั่งแรกตรงนี้คือแปลงคอลัมน์ที่ชื่อว่า ดักคลาสให้เป็นแฟกเตอร์เราก็แบบมันหมายความว่าอย่างนี้นี่เองเราก็โดยที่บอกว่าโดยที่เขาสมมติข้อมูลอย่างไรเห็นไหมครับว่าฉลาดแล้วก็พร้อมที่จะพาเราไปได้เรื่อยๆเราพร้อมหรือเปล่าครับที่ว่าเราจะลองทำงานร่วมกับเขาแล้วว่าให้เขาสอนนั่นเองเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างสุดท้ายครับที่ว่าเป็นตัวโค้ดที่ค่อนข้างยาวที่สุดดูซิว่าเขาจะอธิบายเราดีแค่ไหนเอาละครับสำหรับโค้ดบรรทัดนี้นะครับตั้งแต่บรรทัดที่89คีย์เวิร์ดก็คือเป็น box plot ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารันคำสั่งนี้เราจะได้ตัวนี้ออกมาแต่เราสงสัยไหมครับว่ากว่ามันจะมาเป็น box plot อย่างนี้โค้ดแต่ละตัวมันทำหน้าที่อย่างไรเราก็เหมือนเดิมครับสูตรเดิมเลย copy ไปแล้วก็ถามเขาดูอธิบายเหมือนเดิมเลยครับอธิบายอันนี้ด้วยเขียนภาษาไทยไปเลยนี่ครับเห็นไหมครับโค้ดนี้ใช้สร้าง box plot แสดงว่าถูกต้องเขาอ่านโค้ดของเราได้เรียบร้อยเพื่อดูการกระจายของตัวแปรเห็นไหมครับกระจายของตัวแปรที่ชื่อว่า dose แยกตาม duck class นี่แหละครับคือพลังของ AI ที่เขาจะจูงมือเราแนะนำเราพาเราไปต่อโดยที่ว่าตรงนี้สมมุติว่าเขาโค้ดตรงนี้มาแล้วก็เขาอธิบายครบหมดแล้วท้ายที่สุดถ้าเราสนใจเราจะทำต่อเราก็อาจจะถามว่าจากตรงนี้เปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกบ้างถามกว้างๆง่ายๆไปก่อนเขาก็จะแนะนำมาว่าเห็นไหมครับสามารถที่จะปรับแต่งอะไรความสวยงามสื่อความหมายหรือว่าระดับของรูปภาพที่ว่าพร้อมต่อการตีพิมพ์หรือเปล่านี่แหละครับ
ผมเลยแนะนำว่าจากคลิปที่แล้วว่าภาษาคอมพิวเตอร์ก็เป็นภาษาที่เราควรจะเรียนรู้อย่างเล็กน้อยหรืออย่างน้อยก็คือว่าให้เราสื่อสารกับ AI รู้เรื่องก็คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนหากมีข้อสงสัยค่อยติดต่อมาแล้วกันครับ